บนโซเชียลแชร์คำแนะนำการรับมือฝุ่น PM 2.5 โดยให้ทานวิตามิน C B และ Q10 เลี่ยงวิ่งกลางแจ้งซื้อเครื่องกรองอากาศและปลูกต้นไม้ชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับรองอธิบดีกรมอนามัยครับคำแนะนำที่เขาแชร์กันนี้จริงไหมครับก็ในภาพรวมก็สามารถปฏิบัติได้ส่วนใหญ่ถูกอยู่แต่ว่าในบางตัวอาจจะมากกว่าความเป็นจริงไปนิดนึงเขาบอกว่า PM 2.5 จริงๆแล้วมันคืออนุภาคที่แทรกซึมเข้าในร่างกายคนเราได้แล้วจะกลายเป็นแหล่งสะสมอนุมูลอิสระก็มีข้อเท็จจริงอยู่ในบางส่วนแต่ว่าความรุนแรงก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ถ้าร่างกายของเรามีความแข็งแรงภูมิคุ้มกันที่ดีพอเนี่ยก็จะสามารถจัดการบรรดาสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้เป็นอย่างดีเขาบอกให้ทานวิตามิน C B และ Q10 ทั้ง3อย่างนี้ก็ทานได้ถ้าหากว่าเราขาดร่างกายก็จะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้แต่ถ้าร่างกายเราไม่ขาดร่างกายก็จะขับวิตามินเหล่านี้ออกมาจากร่างกายของเราเองเพราะฉะนั้นก็ถ้ามีความพร้อมจัดซื้อมาได้ก็ซื้อแต่ถ้าไม่มีความพร้อมก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแสวงหาเพราะว่าสารอาหารลักษณะแบบนี้เองก็อยู่ในอาหารต่างๆทั่วๆไปอยู่แล้วโดยเฉพาะเมนูที่เป็นอาหารไทยๆนะและไม่เกี่ยวกับการป้องกันฝุ่นไม่เกี่ยวกันเลยครับไม่ได้มีเงื่อนไขว่าทานวิตามินแล้วเนี่ยจะไม่ต้องใส่หน้ากากคนละเรื่องกันเขาบอกว่าเลี่ยงการออกกำลังกายกลางแจ้งตัวนี้มันจะไปมีผลที่ทำให้การหายใจของคนวิ่งแรงมากขึ้นก็เป็นความเสี่ยงรับเอาฝุ่นละอองขนาดเล็กเหล่านี้เนี่ยเข้าไปมากขึ้นเข้าไปลึกขึ้นกว่าเดิมก็น่าจะหลีกเลี่ยงการที่จะออกกำลังกายที่หนักๆเขาบอกหน้ากากก็ใช้ได้บ้างเป็นตำรวจจราจรหรือว่าเป็นผู้ที่ประกอบกิจการตามริมถนนกลุ่มที่เป็นกลุ่มเสี่ยงผู้สูงอายุคนที่มีปัญหาโรคทางเดินหายใจและคนต้องใส่หน้ากากป้องกันไว้แต่วิธีที่ดีที่สุดก็คือลดการเผชิญกับสภาพบรรยากาศตัวนั้นเองหรือถ้าไม่มีจริงๆเองเนี่ยหน้ากากอื่นๆทั่วๆไปอาจจะไม่สามารถที่จะกรอง PM 2.5 ได้แต่ก็ยังดีกว่าที่จะไม่ได้ใส่อะไรเลยเขาบอกว่าเครื่องมือช่วยอย่างเดียวขณะนี้คือเครื่องกรองอากาศกรณีที่ท่านมีกำลังซื้อก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งแต่ก็ต้องเป็นการใช้งานในระบบที่ปิดอยู่ภายในห้องบำรุงรักษาเครื่องกรองอากาศเหล่านั้นให้ได้ตามมาตรฐานที่ผู้ผลิตเขากำหนดไว้ปลูกต้นไม้ล่ะครับอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยได้อยู่แล้วพวกใบเก็บฝุ่นละอองบางส่วนเนี่ยตามผิวมันก็เป็นตัวช่วยได้เขาบอกว่าการรับมลพิษแบบนี้จะทำให้เราเป็นโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องภูมิคุ้มกันทำงานหนักมากขึ้นแต่ว่าความรุนแรงมันไม่ถึงขนาดเชื้อ HIV ถ้าเราสามารถทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงมากขึ้นภูมิต้านทานเหล่านั้นก็กลับคืนมาสู่ภาวะปกติได้มันคงไม่สามารถที่จะทำให้เกิดเป็นภูมิคุ้มกันบกพร่องได้ในฤดูกาลนี้แต่เพียงแค่ฤดูกาลเดียวและกลุ่มที่ห่วงที่สุดคือกลุ่มเสี่ยงถูกต้องครับหน้ากากไม่ใช่คำตอบทั้งหมดจริงๆอยู่ที่เราเป็นกลุ่มเสี่ยงได้รับผลทำให้เกิดอันตรายหรือไม่มันก็ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของในแต่ละคนเพราะฉะนั้นถ้าร่างกายมีความแข็งแรงสถานการณ์ลักษณะแบบนี้เป็นครั้งคราวบ้างนิดๆหน่อยๆก็อาจจะไม่ได้มีผลกระทบกับร่างกายเรามากมายไม่ควรระหนกมากนะแต่ว่าระหนักในการหลีกเลี่ยงไว้แล้วก็ช่วยกันลดฝุ่นละอองขนาดเล็กไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ยานพาหนะธูปเทียนหรือแม้กระทั่งการเผาไหม้ดังนั้นสรุปแล้วเรื่องนี้เป็นยังไงครับข้อความนี้ส่วนใหญ่ถูกต้องแต่บางส่วนนี่อาจจะใช้ได้เป็นบางกรณีถ้าจะแชร์ก็น่าจะต้องใช้วิจารณญาณทั้งผู้แชร์แล้วก็ผู้ที่รับข้อมูลเหล่านี้การทำความเข้าใจในสถานการณ์ให้ถ่องแท้ช่วยให้เราวางแผนรับมือได้ดียิ่งขึ้นนะครับรู้ทันข่าวปลอมข้อมูลเท็จกับคลิปพิเศษที่ไม่มีบนหน้าจอทีวีกดติดตามช่อง YouTube ชัวร์ก่อนแชร์ครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ถ้าคุณไม่ตรวจสอบข้อมูลให้แน่ใจคุณอาจทำให้ผู้อื่นเสียสุขภาพเสียสิทธิ์และเสียชีวิตได้นะคะ